เรื่องที่คุยกันเยอะที่สุดในโลกตอนนี้ ถ้าเราเอาตัวเองออกมาจากประเทศไทยสักแป๊บหนึ่ง เจฟฟรีย์ เอปสตีน พี่โบมีพูดเรื่องนี้ไปบ้างไหมเรื่องของเจฟฟรีย์ เอปสตีนมีบ้าง มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างผมจำได้ว่าเรื่องเอปสตีนเราเคยคุยกันนานมาแล้วเราเคยตัดช็อตออกมาด้วยตอนที่เริ่มทำพอดแคสต์ใหม่ๆแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มันยังไม่ได้ หนักเท่าไหร่ ยังไม่ได้เปิดเอกสารหรือว่ายังไม่ได้มีข้อมูลรู้คือตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ก่อนการเลือกตั้งแล้วผู้คนจำนวนมากที่โหวตให้ทรัมป์เนี่ยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขขอว่าทรัมป์ยูโอเพนไหมถ้าเกิดว่ายูได้เป็นประธานาธิบดีแล้วทรัมป์ก็บอกเปิดดิกูเข้าไปกูเปิดหมดนะไอ้เหี้ย UFO แล้วกูเปิดหมดซึ่งณปัจจุบันนี้ผ่านมาปีกว่าๆเนี่ยก็ DOJ ก็เปิดมาแต่เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยมันไม่ได้เปิดหมดนะพี่บวงสำหรับคนที่ตามข่าวนะคือเอกสารเนี่ยทั้งหมดมันมีประมาณ6 ล้านหน้าแล้วมันเปิดมาแล้วประมาณ3 ล้านกว่ามันเปิดมาเยอะสัตว์มันเปิดออกมาเยอะสัตว์แต่ว่าที่ยังไม่ได้เปิดก็เยอะสัตว์แล้วมีชื่อทรัมป์อยู่เป็นหมื่นจุดแต่ยังไม่มีสักจุดที่เอาผิดได้ว่าทรัมป์มีกระบวนการร่วมในการทำความผิดทางเพศหรือถ้าผิดทางกฎหมายร่วมกับเอปสตีนซึ่งโอเคคนมันก็ถกเถียงได้แหละว่าสรุปว่าทรัมป์มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าทรัมป์มันก็ไปหาหญิงก็มันได้หรือว่าก็เปิดในรัฐบาลทรัมป์แล้วคุณปกปิดข้อมูลส่วนคุณไหมไอ้เรื่องนี้มันตอบไม่ได้ไงเพราะว่าเหมือนข้อมูลมันยังไม่เปิดหมดพี่บวงคือมันมีข่าวออกมาซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าแม่งแบบข่าวลวงข่าวจริงแค่ไหนที่แบบว่าเมื่อก่อนตอนที่เอฟซียังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันเคยมีทะเลาะกับทรัมป์ผมเคยได้ยินว่ามีนิดหน่อยซึ่งไม่รู้หนึ่งคือไม่รู้ว่าเรื่องจริงไหมสองคือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่รู้ว่าทะเลาะกันหลังจากที่รู้จักกันมานานไหมหรือว่าแค่เจอหน้ากันแล้วก็ไม่ถูกชะตาแล้วทำก็เลยแบบว่าไม่พอใจแล้วก็ไม่คิดจะสูงสิงกับคนนี้อันนี้ก็เรื่องหนึ่งซึ่งกูว่าคือในมุมนึงการที่ทำมันกล้าเปิดมันน่าจะรู้บอกว่าตัวมันเองน่าจะไม่โดนอะไรจากเอกสารนี้ไม่งั้นมันจะเปิดทำไมอันนี้คือสิ่งที่น่าคิดนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีชื่อทำอยู่ในเอกสารก็เยอะแต่มันอาจจะเป็นแบบว่าการพูดถึงที่มันไม่ได้แบบชี้ให้เห็นว่าทำมีส่วนเกี่ยวข้องหรือทำอะไรผิดมันก็แค่มีชื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูได้ยินมากูไม่รู้พี่บิ๊กเห็นเปล่าที่แม่งเป็นไวรัลใน Twitter ใน X ก็คือมันมีคนที่ไปนั่งดูคือเอกสารส่วนหนึ่งมันเป็นแบบพวกอีเมลใช่ไหมที่แม่งมีคนส่งให้เจฟฟรีย์ส่งให้คนอื่นใช่แล้วแม่งไปนั่งอ่านอีเมลแล้วแม่งพบว่าในอีเมลมันมีโค้ดลับเว้ยผมเห็นไอ้คำว่าเจอร์กี้พี่บิ๊กเห็นใช่ไหมมีหลายคำเลยมีคำว่าพิซซ่ามีคำว่าฮอทดอกซึ่งคำที่กูว่าพีคสุดคือคำว่าเจอร์กี้เพราะว่าเจอร์กี้เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือเขาบอกว่านะกูก็ไม่รู้ว่าแม่งจริงแค่ไหนเขาบอกว่าไอ้คำว่าเจอร์กี้มันคือคำใช้เรียกเป็นโค้ดลับแทนคำว่าเนื้อเด็กไม่ใช่แค่เนื้อคนธรรมดานะเป็นเนื้อเด็กเนื้อมนุษย์ที่แบบอายุน้อยอะไรแบบนี้คือแดกเนื้อมนุษย์แดกเนื้อคนที่แบบเอาเด็กไปบูชายันไปเผาแล้วก็แดกอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาไปนั่งอ่านดูแล้วเขาก็สังเกตว่าคำเนี้ยในหลายๆอีเมลที่มันมีการส่งกันไปกันมาถ้าอ่านคอนเทกต์เต็มอีเมลคำนี้จะหมายถึงชวนกันไปแดกเนื้อเด็กเว้ยแบบมีเชฟมาแล้วก็มาปรุงให้แล้วมาแดกกันแล้วพี่โบงคิดว่ามันคือที่เห็นมึงว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนในตัวมุมมึงที่พูดตามตรงคือแม่งหลุดโลกไปมากจนแบบมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งจริงเหรอวะแต่อีกมุมนึงก็คือกูไม่รู้ว่ะไอ้เชี่ยแบบพวกลัทธิบ้าๆเนี่ยแม่งแบบมันก็ทำอะไรหลุดโลกก็ใช่ไงที่เรานึกไม่ถึงมันไม่ใช่ว่ามันแบบหาดูไม่ได้ที่โดนจับในญี่ปุ่นก็เยอะแยะแดกเนื้อคนใช่แดกเยี่ยวแดกขี้ยังมีเลยทำไมแดกเนื้อคนแต่แดกไม่ได้วะแล้วก็มันมีอีกอันนึงไม่รู้พี่เห็นป่ะไอ้ที่ร้านพิซซ่าที่อยู่กลางเมืองไม่รู้กลางลอสแอนเจลิสหรืออะไรสักอย่างที่คนแม่งเข้าไปดูใน Instagram แม่งไม่มีพิซซ่าเลยมีอะไรแม่งมีแต่เด็กผู้หญิงเป็นเด็กแบบว่าเด็กผู้หญิงอายุแบบ12-13โดนมัดอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นภาพถ่ายเลยเหรอหรือยังไงวะเป็นภาพถ่าย Instagram แม่งแบบเหมือนเปิดเป็นข้างหน้าเป็นร้านพิซซ่าแล้วแม่งทำโซเชียลเลยแบบว่าแปะลงภาพใน Instagram ใน Facebook เลยกูก็งงว่ามันทำกันขนาดนั้นเลยเหรอคนมาเข้าไปดูแล้วแม่งก็แบบอยู่ๆ IG ของร้านพิซซ่ามันก็ถูกปิดไปเชี่ยอะไรเงี้ย
คือเรื่องนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามอะไรมากนะ ผมอยากจะพูดภาพมุมกว้างอีกครั้งหนึ่งแล้วสโคปมาที่ดีเทลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบว่าสรุปสั้นๆ คือเหตุการณ์ของเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันรุนแรงกว่าพีดิดดี้ไปหลายสเกลมากพีดิดดี้นี่เป็นเหมือนขี้เปียกเลย ไม่มีค่า เป็นแค่แบบว่าเซ็กหมู่ปาร์ตี้มียา แล้วก็อาจจะบังคับขืนใจเล็กน้อยแต่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยเรื่องเล็กมาก ส่วนเรื่องของ FC เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือน conspiracy สเกลใหญ่ระดับโลกของผู้มีอิทธิพลและคนยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ที่มีเงินถุงเงินถังมีอำนาจ แล้วมีเอฟสตีนเป็นศูนย์กลางที่ตัวเขาเองก็เป็นเหมือนเป็นหนึ่งในมาเฟียในวงการการเงิน แล้วเอฟสตีนเนี่ยเป็นคนที่สามารถเข้าถึงคนมีอำนาจได้หมดเลย แล้วไม่ใช่แค่ในอเมริกาแต่เป็นทั้งอังกฤษและต่างประเทศจำนวนมากมาย ไปจนถึงขั้นราชวงศ์ในหลากหลายประเทศในยุโรป คือเขา approach ไปแล้วเอฟซีนเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีมาก เขาเข้าไปหาคนพวกนั้นด้วยมิตรไมตรีจิต แล้วก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปสนับสนุน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามเนี่ยไอ้เจ้าพ่อคนเนี้ยมันมีเงินก้อนหนึ่งหรือมันมี power ที่จะสนับสนุนมึงทุกคน แล้วก็ตีสนิท แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนน่ะได้มาปลดปล่อยแฟนตาซีความโลกจิตของมึงที่มึงซุกซ่อนเอาไว้อยู่ในเบื้องลึกที่สุด แต่การกระทำเหล่านั้นของคนที่อย่างที่เราเคยบอกไป คนเราบางทีพี่บวงอาจจะนึกว่าพี่บวงปกติผมอาจจะนึกว่าผมเป็นคนปกติแต่มึงลองมีอำนาจแล้วมึงลองรวยมากๆมึงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความโลกจิตมึงไปเบอร์ไหนได้ถ้าอำนาจมึงไปถึงขนาดนั้นสิ่งที่เอปสตีนทำก็คือการเข้าถึงคนที่มีอำนาจสูงๆแบบนี้แหละแล้วเขาบอกว่าทุกๆมุมของคฤหาสน์หรือเกาะของเอฟซีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในห้องน้ำห้องแต่งตัวสวนหลังบ้านมีกล้องซ่อนอยู่หมดก็คือเข้าไปตีสนิทให้การช่วยเหลือแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วมันเป็นเหมือนภาพเนี้ยมันแบล็กเมลอ่ะมันผมได้ยินคนอธิบายมามันฟังเหมือนหนังไซไฟมันเหมือนกับ conspiracy เลยเว้ยแต่ยิ่งเวลามันผ่านไปมันดูมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันดูเป็นภาพที่ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ต้องไม่ลืมที่จะชั่งใจนะว่าหรือเราถูกคนที่มันคุมข้อมูลพยายามจะปั่นให้เราเชื่อไปทางนี้เพื่อที่จะใช้ข้อมูลในการควบคุมทิศทางการเมืองหรือเปล่าคือผมไม่รู้เลยอย่างนักข่าวคนหนึ่งที่อเมริกาเขียนบทความนี้ประมาณว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มคนอีลิทเบื้องหลังนี่แหละที่กำลังบังคับใช้ทรัมป์อยู่โดยที่กำหนดให้ทรัมป์เนี่ยต่อรองกับซาอุแบบนี้ต่อรองกับรัสเซียแบบนี้เปิดสงครามไม่เปิดสงครามกับอิหร่านแบบนั้นแบบนี้โดยการเอามีข้อมูลพวกนี้เก็บเอาไว้แบล็กเมลคือบางทีเราไม่รู้เลยว่า conspiracy มันกี่ซ้ำกี่ซ้อนมันลึกไปแค่ไหนมันถูกใช้โดยฝั่งไหนแต่เรื่องหนึ่งที่มันดูเหมือนจะชัดเจนคือในกลุ่มคนอีลิทมันมีคลับที่มันทำอะไรที่ดูโรคจิตที่ทรมานเด็กผมเพิ่งมีคนส่งคลิปมาให้ดูผมยังแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่ามันเป็น AI เลยเป็นคลิปจริงหรือเปล่าแต่เป็นคลิปเอฟซีนขังล็อกผู้หญิงน่าจะแบบวัยประมาณแบบ15-20อยู่บนพื้นหญ้าอันนี้กูดูคลิปมาแล้วนะพี่บวงแต่กูไม่ยืนยันนะว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถ verify ที่ไหนได้เลยว่าไหนจริงมันอยู่ในยุคที่ AI มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วด้วยนะแต่ในคลิปมึงเห็นผู้หญิงเปลือยกายแล้วก็โดนทรมานเล่นกับจิ๋มมึงเอาอะไรมายัดเล่นนมมึงอะไรเงี้ยโดนช็อตไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่เป็นเอฟสตีนทำคือมันเป็นยุคมั่วซั่วของข้อมูลแล้วแต่เราไม่ปฏิเสธว่ามันมีผู้เสียหายเยอะมากในเหตุการณ์ของเอฟสตีนมันมีการหลอกลวงล่อลวงเก็บผู้เสียหายปิดปากคนหายตัวจำนวนมากคนฆ่าตัวตายจำนวนมากที่เคยแบบฟ้องร้องคดีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่แท้จริงที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันคือองค์กรความดาร์กความเน่าของคนมี power แล้วจัดการข้อมูลอย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อใช้คอนโทรลซึ่งกันและกันซึ่งผมคิดว่า
แม่งคือสุดยอดหนึ่งของมหากาพย์ทีนี้ในอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีอันไหนที่น่าสนใจบ้าง ผมก็พยายามจะเลือกเอาอันที่มันดูมีความน่าเชื่อถือให้มันมากที่สุดไอ้พี่บวงเพราะว่าไม่งั้นมันดูมั่วโซ่มากอย่างไอ้เคสกินเนื้อเนี่ยจะว่าแม่งเลอะเทอะหรือฟุ้งไหมแต่ว่ามึงมองให้เป็นความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้เว้ยที่คนรวยๆมันจะเล่นที่อะไรกันแบบนี้แล้วมีคนเก็บหลักฐานนึกภาพออกไหมแล้วเอฟสตีนก็มาใช้แบล็กเมลมันมีคลิปหนึ่งผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าแต่อันนี้น่าจะเป็นคลิปของจริงด้วยที่อเมริกาปล่อยออกมาก็คือเป็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยเหมือนนางแบบเลยแล้วก็กรีดอยู่หน้าสำนักงานหนึ่งอ่ะแล้วก็กรีดประมาณว่าเขาอะคือผู้รอดชีวิตเขาเป็นคนที่ไปเห็นเหตุการณ์ที่มันมีกลุ่มคนรวยที่เอาเนื้อมนุษย์มาแดกกันจริงๆแล้วเขารับไม่ได้แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็หายตัวไปหายสาบสูญข่าวเนี่ยเป็น10 ปีนะมันเพิ่งจะตีออกมาจากพร้อมกับไอ้ข่าวของเอฟซีเนี่ยอันนี้คือไปหากดดูได้แต่ว่าผมไม่อยากมาเปิดมันหนักเกินทีนี้เราเอามาดูเรื่องที่แบบว่าดักแบบมีคนเขียนข่าวเลยดีกว่าเอาอันนี้ก่อนพี่บอกเห็นอันนี้ไหมคืออะไรอันนี้เป็นข่าวเขียนจากนักข่าวไทยคนหนึ่งเป็นเรื่องของอันนี้เอฟสตีนกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ชื่อลีออนแบล็กมีตัวตนจริงๆแล้วถูกตีข่าวออกมาแบบที่อเมริกานี่คุยกันสะบั้นหันแหลกชื่อข่าวคือเบียนเลียนแนร์ลีออนแบล็กหรือมหาเศรษฐีพันล้านลีออนแบล็กเนี่ยถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กที่เป็นออทิสติกในบ้านของเจฟฟรีย์เอสตีนเนื้อข่าวในบรรดาเด็กผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ทางเพศของเจฟฟรีย์เอปสตีนน่าจะเป็นน้องคนนี้ที่โดนกระทำชำเรารุนแรงสุดโดยเมื่อปี 2002 เธอมีอายุเพียง 16 ปีและมีภาวะดาวน์ซินโดรมแบบที่อ่อนกว่าปกติร่วมกับออทิสติกและมีรูปร่างหน้าตาสวยงามเป็นเชียร์ลีดเดอร์แม้จะมีพัฒนาการเท่าเด็ก 12 ขวบเธอตกเป็นเหยื่อข่มขืนของนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นคนค้ำจุนทางการเงินให้กับเอปสตีนความจริงคดีนี้มีการฟ้องร้องไปแล้วเมื่อปี 2023 ที่ศาลนิวยอร์กเพราะช่วงนั้นมีกฎหมายยอมให้ฟ้องคดีข่มขืนย้อนหลังได้แต่ที่เป็นข่าวเพราะในการเปิดเผยเอกสารใหม่อีก3 ล้านหน้าพร้อมกับวิดีโอและภาพถ่ายเป็นแสนชิ้นของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐมีการเผยแพร่ไดอารี่ที่เธอเขียนเพราะมีพัฒนาการช้าเธอจึงจดบันทึกเหมือนเขียนกวีเป็นโค้ด language เธอไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่เหมือนเด็กทั่วไปในคำฟ้องต่อศาลเมื่อ3 ปีก่อนเธอบอกว่าเอปสตีนเป็นคนส่งเธอกับลีออนแบล็กเศรษฐีใหญ่ผู้ก่อตั้งบริษัท Apollo Global Management ส่งขึ้นไปที่ห้องในอพาร์ตเมนต์ของเขาเมื่อเข้าไปในห้องแล้วแบล็กเธอบอกว่าตัวใหญ่เหมือนยักษ์หนักกว่า100 กิโลยกเธอขึ้นพาดบ่าและเหวี่ยงเธอลงบนโต๊ะนวดทำให้เธอจุกจนหายใจไม่ออกเธอพยายามกรีดร้องแต่แบล็กเอามือปิดปากและโน้มตัวลงมาฉีกเสื้อและดึงชุดชั้นในของเธอออกคำฟ้องระบุจากนั้นแบล็กก็ด่าเธอด้วยคำพูดดูถูกเหยียดหยามระหว่างทำร้ายร่างกายเธอและหัวเราะเยาะขณะที่เธอกำลังหลบหนีจากนั้นก็เอาเซ็กทอยสอดใส่เธออย่างรุนแรงเธอบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอเจ็บมากจนเตะเขาทำให้เขาโกรธจัดและด่าเธอว่าโสเภณีและผู้หญิงสำส่อนแล้วเหวี่ยงเธอลงกับพื้นในไดอารี่เพิ่งถูกเปิดเผยเธอบอกว่าเธอถูกโยนลงกับพื้นเลือดไหลนองเปื้อนพรมไปหมดหลังจากถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายคำฟ้องระบุว่าเธอขอร้อง FC ให้พาเธอไปหาหมอเพราะเธอเจ็บปวดทรมานมากและเลือดไหลไม่หยุดแต่เขาปฏิเสธและบอกเธอว่าแม็กซ์เวลล์ซึ่งเป็นแฟนของ FC จะดูแลเธอเองมีลิงก์รายการของฝรั่งที่แนบมาใครสนใจไปกดดูได้เขามีเอาบทกวีที่เธอเขียนมาอ่านให้ฟังด้วยสำหรับคนที่พัฒนาการช้าเป็นออทิสติกและมาถูกกรูมเป็นเหยื่อทางเพศอายุน้อยของคนที่ซาดิสแบบนี้มันเป็นชะตากรรมที่น่าอนาถขนาดไหนมีรายงานด้วยว่าลีออนแบล็กซึ่งเป็นนายทุนให้เอปสตีนเคยทำร้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยการกัดที่อวัยวะเพศจนเลือดไหลออกมาแล้วในคำฟ้องระบุว่าเอปสตีนและแม็กซ์เวลล์ใช้ประโยชน์จากความบกพร่องทางพัฒนาการของโจทก์หรือน้องผู้เสียหายประกอบกับรูปลักษณ์ภายนอกโดยเฉพาะผิวขาวดวงตาสีฟ้าและผมสีบลอนด์เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศอย่างวิปริตที่น่ารังเกียจกว่านั้นเอปสตีนและแม็กซ์เวลล์ยังค้ามนุษย์กับเธอให้เป็นทาสบำเรอกามกับชายคนอื่นๆในกลุ่มของเขารวมถึงลีออนแบล็กด้วย
เป็นไงพี่บวงกับเรื่องราวแบบนี้คือเราเคยคุยกันว่าไอ้เชื่อในมุมหนึ่งเราก็พอจะมองเห็นมนุษยชาติในภาพรวมนะว่ามันก็เป็นมนุษย์ที่ทำแบบนี้แต่พอมึงได้เข้าไปสัมผัสหรือมึงได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้แบบเริ่มเข้าดีเทลมากขึ้นมันก็โหดหู่นะเว้ยแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่มึงอยากจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์ปล่อยให้มันมีแบบนี้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็โหแม่งพูดยากเลยพูดยากกับเรื่องนี้ไม่ถ้าแน่นอนว่ามันผิดอยู่แล้วแหละทางด้านกฎหมายทางด้านศีลธรรมทางด้านสังคมมองในมุมไหนมันก็ผิดแต่ว่าถ้าพูดในมุมที่ว่าที่พี่บิ๊กถามมาเมื่อกี้ว่าในแง่ของมนุษยชาติเนี่ยเราคือความเป็น humanity ความเป็นมนุษย์อะมันเราถูกปลูกฝังเราอยู่กันในสังคมที่เราไม่ยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าจะมองกันแบบจากมุมของนักชีววิทยาเนี่ยเรื่องแบบนี้นี่คือเกิดขึ้นกับสัตว์ทุกชนิดแทบจะทุกตัวแทบจะทุกที่ก็พอจะพูดได้อย่างนั้นมันก็เป็นมุมมองที่ค่อนข้างคอนทราสต์ซึ่งแน่นอนว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยคือเรามีสติปัญญาขึ้นมาแล้วเราเข้าใจได้ว่าเรื่องพวกนี้จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเรามีการสร้างกฎเกณฑ์สร้างกฎหมายมีการปลูกฝังคุณค่ากันว่าเฮ้ยเราอยู่กันแบบอื่นก็ได้เราสามารถหลุดออกมาจากวงจรแบบนี้ได้อันนี้มันคือสิ่งที่มนุษย์มันพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็ยังมีคนที่มันเนี่ยคือพอมันมีอำนาจมันมีเงินจนมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันสามารถจินตนาการได้ว่าอำนาจแม่งจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเองเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเรื่องแบบนี้มีนักข่าวชื่อดังคนหนึ่งที่อเมริกันออกมาพูดเรื่องนี้บอกว่าไอ้เรื่องความวิปริตเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราพอจะเข้าใจกันได้หมดแล้วว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ช็อกหรือว่าน่ากลัวอะไรขนาดนั้นแต่ประเด็นที่ทำให้คนทั้งโลกมันตื่นกับเรื่องนี้และเดือดดาลมันคือความลอยนวลของคนที่มีเงินที่มีฐานะที่มีอำนาจที่สามารถลอยนวลจากการกระทำแบบนี้แล้วไม่ต้องรับผิดได้เป็นเรื่องที่คนเดือดร้อนมากกว่าคือเราไม่สามารถห้ามให้มันไม่มีโจรได้แต่โจรเมื่อมันมีหลักฐานมีตัวตนพอจะสโคปได้แล้วทำไมเปิดเอกสารมา3 ล้านกว่าหน้าเอฟสตีนเชื่อว่าฆ่าตัวตายในคุกแต่หลายคนเขามองว่าแม่งแปลกๆแล้วไอ้กรณีอื่นๆนะคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกเยอะแยะมากมายทำไมยังไม่มีการผลักดันให้เห็นจริงๆจังว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ถูกนินทาอย่างเดียวเหรอแล้วแบบการลงโทษที่แท้จริงแล้วผู้เสียหายอีกเป็นร้อยเป็นพันมันมีการสัมภาษณ์ของข่าว CNN มั้งถ้าผมจำไม่ผิดผมจำสถานีไม่ได้แล้วนะแต่เขาเอาคนที่เป็นผู้เสียหายจริงๆเลยคือเคยพบPrince Andrew จริงๆเคยไปอยู่กับ FC จริงๆมาพูดแล้วทุกคนออกมาแล้วบอกว่าไอ้ที่เปิดมา3.5 ล้านหน้าเนี่ยมันมีหลายส่วนมากที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเธอที่จริงๆแล้วมึงควรจะไฮไลท์ดำมึงไม่ไฮไลท์มึงเปิดแต่ที่เป็นข้อมูลที่พวกเราให้การว่าเราโดนใครข่มขืนเราโดนใครหลอกลวงเราโดนใครทำร้ายไอ้ตรงนั้นมึงปิดมึงเบอร์เป็นแถบดำหมดคือเอกสารมึงเปิดนะแต่พอมึงเปิดไปมึงจะเห็นเลยบางหน้ามีหลายร้อยหลายพันหน้าเลยมันเป็นหน้าเอกสารมีชื่อหัวข้อแต่ไอ้ส่วนข้อความแม่เป็นกล่องดำใหญ่ๆแบบปิดไปเลยแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยแม่เป็นส่วนที่กูให้การไงว่าใครทำกูตรงนี้แล้วมึงจะบอกว่ามึงเปิดเอกสารได้ไงซึ่งทางถ้าเกิดพูดได้แฟร์เนี่ยทางฝั่งรัฐก็บอกว่าเขาเปิดไม่ได้เพราะว่ามันไปกระทบคนอีกบางส่วนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องก็เลยต้องปิดไว้มันไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีส่วนร่วมอะไรเงี้ยมันก็เลยพูดยากเลยว่าไอ้เหี้ย conspiracy ทั้งหมดนี่มันจะทำยังไงให้มันแฟร์ได้แล้วมันจะไปจบอยู่ตรงไหนคือเรื่องนี้มันใหญ่มากพี่บวงบิลเกตก็โดนเรื่องที่ว่าเอาสาวรัสเซียไปมีเพศสัมพันธ์กับสาวรัสเซียแล้วก็ติดโรคติดต่อทางเพศมาแล้วก็เอามาติดให้กับภรรยาแล้วก็พยายามไปขอยารักษาโรคกับเอฟสตีนคือไม่อยากจะไปหาหมอบอกว่าให้เอฟสตีนเนี่ยไปหายามาให้หน่อยเพราะว่าจะได้แอบเอาให้ภรรยากินแล้วก็บอกภรรยาว่าอันนี้เป็นวิตามินอันนี้ก็แล้วตอนที่บิลเกตออกมาให้สัมภาษณ์คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสัมภาษณ์แบบทั้งหมดหรือเปล่าบิลเกตก็ไม่ปฏิเสธแต่บิลเกตบอกว่าไม่น่าไปรู้จักกับ FC เลยอะไรแบบนี้เฮ้ยมันมีอันล่าสุดแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยอันที่ผมฟังมาล่าสุดเลยเป็นการแถลงตอบโต้ของบิลเกตกับภรรยาเก่าเขาบิลเกตบอกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งและเรื่องโกหกทั้งเพเป็นเรื่องที่เอามาใส่ร้ายเขาในนั้นน่ะมันมีการเขียนมันมีการพูดคุยมันมีการแบล็กเมลอะไรกันอยู่มากมายซึ่งผมยืนยันตรงนี้เลยว่าข้อกล่าวหาตรงนั้นไม่เป็นความจริงทีนี้สิ่งที่มันทำให้มันเป็นไวรัลในเรื่องนี้ก็คือหลังจากนั้นก็มีคนไปสัมภาษณ์ภรรยาแล้วภรรยาก็ออกมาพูดประมาณว่าคือพูดแบบก้ำกึ่งอ่ะคือนักข่าวถามว่าคุณทราบเรื่องนี้ไหมที่มันเป็นข้อความที่ถูกเปิดมาในเอกสารEpsteinภรรยาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนแต่เขาดีใจแล้วที่เขาออกมาจากนรกนั้นได้ทีนี้คนมันก็ไปตีความว่าเอ้าสรุปภรรยาเลิกกับบิลเกตเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเลิกกันเรื่องอะไรเลิกกันเรื่องผู้หญิงเหรอเลิกกันเรื่องนี้ไหมหรือไม่เกี่ยวแล้วผมเอาไปกอดูหลายรอบมากนะผมก็ไม่ยืนยันแต่พยายามจะวางใจเป็นกลางอ่ะมันเหมือนกับว่าภรรยาเก่าเขาไม่รู้เรื่องนี้จริงๆแต่มันอาจจะมีมุมอะไรของบิลเกตอ่ะที่ทำให้ภรรยาเขาต้องระบุว่าเขาดีใจที่เขาออกมาจากขุมนรกนี้แล้วอะไรประมาณนี้ก็คือผู้ชายคนนี้มันไม่ดีแต่มันจะมาจากเรื่องนี้ไหมไม่รู้แต่คำสัมภาษณ์ที่มันดูก้ำกึ่งแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่มองไปแล้วว่าอ๋อบิลเกตปี้สาวรัสเซียแล้วก็ติดเชื้อมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอย่างที่ผมบอกมันมีเรื่องของจุดมุ่งหมายและอเจนดาในการใช้ข้อมูลในการบังคับทิศทางประชาคมโลกถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์เรื่องบูโกเนียเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะบอกคุณก็คือมึงควรจะเป็นพึ่งที่ไม่ได้เป็นพึ่งงานที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมึงควรจะมีความชั่งใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมองหาความผิดปกติหรือ anomaly ในสเกลรวมให้ออกด้วยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะไรยังไงแต่ไอ้ที่บทสัมภาษณ์ของบิลเกตกับแฟนเขาเนี่ยอันนี้ผมไปฟังมาพูดประมาณนี้แล้วก็พี่บอกเห็นไหนเขาบอกว่ามันมีเหมือนเป็นหลักฐานอ่อนๆไม่ใช่คำว่าหลักฐานที่มันชัดเจนแล้วกันนะว่าเอฟสตีนยังไม่ตายพี่บิ๊กเห็นไหมมีรูป AI เอฟสตีนเดินอยู่แล้วมีบอดี้การ์ด2 คนบอกว่าตอนนี้เอฟสตีนอยู่ที่อิสราเอลอันนั้นเป็นรูปซึ่งอันนั้นตัดต่อหรือเปล่าไม่รู้ดู AI แต่ว่ามันมีอีกอันนึงที่เป็นลิงก์เข้าไปในเว็บหลักเลยเป็นยังไงคือ ID เกมพี่บิ๊กคือคนมันไปรู้ว่า FT เนี่ยมันชอบเล่นเกมพวก Fortnite พวก World of Warcraft จริงป่ะเนี่ย FC เล่นเกม Fortnite เหรอใช่ What the fuck แล้วคือ ID มันก็คือมันต้องมีรหัสใช่ปะล่ะ ID password แล้วมันเข้าไปเช็คในเว็บ Fortnite ได้ไงอันนี้มันเป็นข้อมูล Public แล้วมันไม่ใช่แบบรูปหรือวิดีโอที่มันตัดต่อได้แล้วแล้วเข้าไปดูไอ้เชี่ยหลังจากที่ข่าว Epstein ฆ่าตัวตายยังมีประวัติการเล่นอยู่เลยคือสมมุติว่า Epstein ฆ่าตัวตายปี 2000อันนี้สมมุตินะผมจำปีไม่ได้ปีแบบ2001 2002ID Fortnite แม่งยังมีคนล็อกอินเข้าไปเล่นมันก็เลยเกิดคำถามกันว่าไอ้เชี่ยมันตายจริงเปล่าวะหรือว่ามันตายจริงไปแล้วแต่มีคนอื่นที่แบบคนอื่นมาล็อกอินแทนมาใช้ ID มันอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดการตั้งคำถามอันนี้เป็นคนละประเด็นนะก็อย่างที่บอกพอทุกอย่างมันเริ่มต้นมาแบบ conspiracy theory แล้วพอมึงมาบอกว่าเอฟสตีนยังไม่ตายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เชื่อเลยมันก็มีความเป็นไปได้หมดไงพี่บุกไอ้เหี้ยว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่มึงผูกคอในห้องในคุกมึงครั้งนั้นน่ะสรุปมึงตายจริงเปล่าก็ยังไม่รู้กล้องวงจรปิดแม่งก็ดับไปแค่แป๊บเดียวช่วงนั้นน่ะก็คือแบบมีคนพาตัวออกไปแล้วเปล่ามันก็เป็นเกิดคำถามถ้ามึงคือเจฟฟรีย์เอปสตีนที่กุมความลับคนมากมายขนาดนี้มึงเข้าหานักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์ชื่อดังนักศิลปะชื่อดังแล้วมึงก็เป็นอย่างคุณชอมนอมสกี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นชื่อหนึ่งที่พูดมาเยอะแต่ว่าเขามีชื่อนั้นแต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคือเอปสตีนมันเข้าหาคนที่มันมองว่าเป็นหัวกะทิของโลกแล้วก็เข้าไป approach เลยว่าการที่คุณจะทำงานวิจัยหรืออยากจะเขียนการทดลองอะไรบางอย่างอยากจะได้รางวัลเนี่ยส่วนใหญ่และปัญหาของนักวิทยาศาสตร์คนนี้คือเรื่องของทุนพี่บวงทุนบางทีมันขอยากว่าเงื่อนไข1 2 3 4เอฟซีเนี่ยมันเป็นเหมือนปีศาจมืดในวงการระดับสูงที่ว่าถ้ามึงไม่อยากมีปัญหาในการไปหาเงินทุนที่แบบมูลค่าเป็นหลักแบบ1,000 ล้านอะไรเงี้ยที่อื่นนี่มันเอายากแต่ถ้ามาเอากับ FC มันเอาง่ายนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าขายวิญญาณให้ปีศาจใช่ก็คือมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีคนฉลาดจำนวนมากอย่างเช่นสตีเฟนฮอว์กิงอย่างเงี้ยมันไปแวะเวียนวนเวียนเป็นเพื่อนอยู่กับเจฟฟรีย์เอปสตีนเยอะเพราะว่าเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางในการเข้าหาผู้คนเอาทุนไปให้
ทำมิวเซียมอันนี้ให้ทำงานศิลปะชิ้นนี้ แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะมากมายแล้วก็ใครต้องการเซลล์พี่บวงชอบแพะไหมพี่บวงมีแพะอยู่6 ตัวนะที่บ้านนี่แบบขนสวยเลยพี่บวงก็แบบเฮ้ยมีแพะวะพี่บวงเขาตามไปไอ้เงี้ยแล้วมันก็ถ่ายเก็บไว้ทีนี้พอมาดูจุดที่ว่าการที่จะบอกว่าเอฟสตีนมีชีวิตอยู่ถูกลักพาตัวออกมาจากคุกมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ไหมมันก็เป็นไปได้ไอ้เหี้ยพี่บวงมึงนึกชาติว่ามึงจะหาศพมาแล้วไม่เคยเห็นไม่มีใครมีหลักฐานจริงๆนี่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ไออีลอนมัสก์ที่บอกว่า ไม่เคยแบบว่าไปคุยไปสุงสิงด้วยอะไรเงี้ยไม่เคยไปเที่ยวแต่ว่าเกาะในอีเมลแม่งแบบอีลอนมัสก์แม่งส่งไปบอกว่ากูอยากไปเที่ยวขอร้องละขอไปเที่ยวหน่อยอยากไปเซลมีหลักฐานตรงนั้นก็เรียกว่าหลักฐานยังน้อยนะถือว่ายังรอดอยู่แต่อย่างที่ผมบอกเหตุการณ์เจฟฟรีย์ เอปสตีนนี่อยู่กับเราตั้งแต่เริ่มทำพอดแคสต์นี้แล้วผมว่ามันจะมีผลกระทบต่อโลกใบนี้ไปอีก5 ปี 10 ปีเลยพี่บุ๋มเราจะได้เอาเรื่องนี้กลับมาคุยกันแต่ว่าขอผมอัปเดตอีกเคสบางเคสเล็กๆน้อยๆที่คนพูดถึงกันเยอะเราพูดถึงกรณีลีออนแบล็กไปเราพูดถึงกรณีบิลเกตส์ไปอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่คือราชวงศ์นอร์เวย์เมเตอร์มาริตก็คือเป็นเหมือนเจ้าหญิงเป็นแฟนของเจ้าชายมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนพิเศษแบบที่ว่าคุยเรื่อง18 บวกกันผ่านอีเมลแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าหญิงก็ต้องออกแถลงการขอโทษประชาชนที่ไม่ได้ใช้วิจารณญาณในการไต่ตองเลือกคบเพื่อนแต่สิ่งที่มันโป๊ะคืออะไรสิ่งที่มันโป๊ะก็คือว่าคนมันไปแทร็กดูแล้วพบว่าเจ้าหญิงคนเนี้ยสนิทกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนในช่วงเวลาที่ตอนนั้นน่ะเรื่องมันแดงออกมาแล้วว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนเนี่ยเป็นคนโรคจิตที่หาเด็กมาปนเปื้อคนรวยเจ้าหญิงรู้แล้วแต่เจ้าหญิงก็ยังสนิทต่อคือเจ้าหญิงไม่ได้ออกมาปฏิเสธหรอว่าไอ้เชี่ยอีเมลพวกนี้มันเป็นอีเมลปลอมไม่ได้ออกไปแต่แล้วออกมาบอกว่าขอโทษด้วยที่เลือกคนเข้ามาสนิทอย่างแบบไม่ได้ระมัดระวังอันนี้เรื่องใหญ่มากที่นอร์เวย์ What the fuck ชื่อว่า Mette Marit ไปกดดูอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องใหญ่หนึ่งก็คือหลายๆคนพยายามจะดูว่าแล้วเจฟฟรีย์ เอปสตีนนะมันแวะมาที่เมืองไทยหรือเปล่ามีใครไปเกี่ยวข้องกับมันตอนนี้หลายคนมันพยายามไปเสิร์ชข้อมูลเกี่ยวกับคนในเมืองไทยนะพี่บวงมีคนทำคนไปเสิร์ชอยู่ที่แบบว่าเสิร์ชคำว่าอนุทิน แล้วก็เอามาโพสต์ลงแต่ว่าขึ้นว่าไม่มีชื่อนี้ในข้อมูลno search found สิ่งที่พบมีอยู่3 ประเด็นซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้และไม่ได้หมายความว่า3 อันนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมีความกระทำความผิดนะเรียกว่ามันถูกเมนชั่นอยู่ในเอกสารเยอะแยะมากมายที่คนมันคุยผ่านอีเมลกันประมาณนี้แต่คือถ้าจะให้พูดตรงๆนะคือถ้าเจฟฟรีย์มันมาแนวเนี้ยมันไม่มาไทยไม่ได้เว้ยมันมีรูปมันเที่ยวไทยมันมาไทยใช่แต่คือมันแบบจุดประสงค์ที่จะมามันไม่ได้มาเที่ยวแน่นอนนึกออกปะใช่อันแรกไทยมันก็โลกีในระดับหนึ่งมันมีพูดถึงชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนรุ่นเราน่าจะเป็นนางแบบนางงามที่มีการถูกเมนชั่นว่าถูกเล็งตัวอะไรประมาณนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดชื่อเพราะว่าถ้าผมเปิดชื่อผมโดนฟ้องแน่นอนไปหาดูเองแล้วกันมันอยู่ในไฟล์ของ FC นั่นแหละอันที่2คือธุรกิจที่เจฟฟรีย์ เอปสตีนพยายามจะหาคนไทยมาพยายามเหมือนกับว่าคอยเป็นลูกมือช่วยเขาเปิดธนาคารอะไรประมาณนี้เป็นมือขวาเป็นมือขวาที่จะแบบว่ามาตั้งฐานทัพตัวเองที่นี่เล็กๆให้ตัวเองมี facility มีที่พักเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการระบุว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนแบบเคยพักอยู่แถวสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยอันที่3ที่ถูกเมนชั่นอันนี้พูดได้เลยเพราะว่าออกข่าวแบบว่าสำนักข่าวก็ทำด้วยวัดธรรมกายวัดธรรมกายนี่คือตัวหัวเลยปะหรือหมายถึงแบบ entity วัดเลยมีการพูดถึงว่ามีติดต่อพูดคุยกับองค์กรอันนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรลงรายละเอียดถึงการกระทำที่เป็นความผิดนะแต่มีการเมนชั่นวัดธรรมกายอยู่เยอะพอสมควรอาจจะเป็นผู้สนับสนุนไหมหรือว่ามองว่าองค์กรนี้มันมี power เยอะไหมแล้วผมไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังข้างในติดต่ออะไรกันยังไงแต่มันมีการเมนชั่นถึงวัดธรรมกายเยอะอยู่พอสมควร
คุยกันหลาย เออ หลายหน้า คุยกันหลายหน้าผมไม่ได้อ่านทั้งหมด อืม นะ มีคนตัดมาให้ดู แล้วก็ส่งข่าวมาให้ผมดู แล้วก็พี่บุ๋มพูดไปแล้วเรื่องของมหากรรมกินเนื้อที่เราได้แต่เก็บเอาไว้เป็นข้อมูลว่ามันไม่ได้มีแค่หลักฐานเดียว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดรหัสลับ หรือคลิปหลักฐานของคนที่ออกมาเปิดเผยแต่ว่าหายตัวไปแล้ว แต่อีกอันหนึ่งที่เศร้ามากคือบริตนีย์มีการพูดถึงบริตนีย์สเปียร์คือหลายคนผมไม่รู้ว่าหลายคนทราบไหม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแฟนนักร้องยุคเก่าอาจจะไม่ทราบผมพูดกันให้น้องๆฟังแล้วกันนะบริตนีย์สเปียร์เนี่ยอดีตเคยเป็น Queen of Pop เป็นผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่และร้องเพลงดีที่สุดในโลกเขาเรียกว่าตอนนั้นน่ะดังแบบนึกภาพว่าลิซ่าไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของชีวิตเขาอะขนาดนั้นเลยนะบริตนีย์สเปียร์แล้วคุณตัดภาพมาเป็นวันเนี้ยบริตนีย์สเปียร์เป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งที่ไลฟ์ตัวเองเต้น TikTok หรือว่าใส่ชุดอะไรแปลกๆแต่งหน้าดูเหมือนคนบ้าพี่บวงอันนี้ผมพูดตรงๆแบบว่าไม่ได้โจมตีนะบริตนีย์สเปียร์ทุกวันนี้เหมือนคนแบบว่าเสียสติไปแล้วอะคือมันดูสภาพมันดูไม่ได้เลยเว้ยใครที่พอจะทราบประวัติบริตนีย์คร่าวๆคือในช่วงเวลาที่เขาโด่งดังที่สุดเนี่ยหลายคนพยายามมากอบโกยผลประโยชน์จากตัวเขาหนึ่งในนั้นคือพ่อแท้ๆของบริตนีย์สเปียร์แต่ในเอกสารของเอฟสตีนที่รีลีสออกมามีความน่าชงนสงสัยว่ามันอาจจะไม่ได้มีแค่พ่อละแต่มันอาจจะมีคนรวยๆหลายคนที่จ้องจะใช้เอาประโยชน์จากบริตนีย์สเปียร์หรือเปล่าซึ่งข้อมูลมันยังออกมาไม่หมดเพราะว่าตอนนี้คนมันก็พยายามจะขุดลงไปเรื่อยๆแต่มีหลักฐานให้เห็นได้ชัดว่าบริตนีย์สเปียร์อยู่ในสโคปที่เอฟสตีนมีการพูดถึงมีการเล็งถึงว่าคนนี้มีศักยภาพอะไรบางอย่างผลลัพธ์ที่เราเห็นทุกวันนี้คือผู้หญิงที่เคยมีเสน่ห์และงดงามที่สุดตอนนี้กลายเป็นคุณป้าที่เพ้อไปแล้วพี่วงเต้นแบบดูทุเรศมึงเคยเห็นไหมคลิปที่บริตนีย์แบบว่าถ่ายตัวเองเต้นนะแบบสภาพดูไม่ได้เลยเหี้ยแล้วผมสงสารนะผมไม่ได้แบบว่าจะมาถมถุยหรือว่านั่นนะคือเชี่ยต้องพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้วผมไม่รู้ว่าบริตนีย์แม่งเจออะไรมาแต่จากการที่มึงเป็นคนที่แบบสง่างามที่สุดมึงกลายเป็นคนที่มึงเสียศูนย์ในการใช้ชีวิตไปเลยก็เป็นเรื่องที่หดหู่และน่ากลัวนะอันนี้ก็เรียกว่ามาอัปเดตในส่วนที่ผมพอเห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้ควรจะติดตามในฐานะของคนที่ชอบตามข่าวโลกแล้วต้องชั่งใจในการเสพข่าวนิดนึงโดยเฉพาะยิ่งยุคนี้แล้วผมคิดว่าเอฟสตีนจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการป้ายสีในการปั่นหัวคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆนะคนที่ฟังไปอะไรเงี้ยเพื่อลดความท็อกซิกก็อย่างน้อยเราคือคนหนึ่งที่ไม่ควรจะสนุกสนานกับการปั่นอะไรเละเทะให้กับโลกที่มันท็อกซิกอยู่แล้วเพราะว่าแต่ยังไงมันก็จะท็อกซิกแบบหนักอยู่แล้วพี่บวงผมก็เลยไม่รู้หรือว่าเราต้องตามน้ำไหมพี่บวงก็ผมว่าเราก็ไม่ควรไปมีส่วนร่วมก็ดีที่สุดพยายามไม่ไปมีส่วนร่วม